สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มใช้ Canva นะคะวันนี้นัทมีมือใหม่มาฝากรับรองว่าทุกคนทำสไลด์สวยๆได้แน่นอนค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะวันนี้เรามากับคอนเทนต์มือใหม่อีกแล้วก็เป็นคอนเทนต์มือใหม่ที่หลายๆคนน่าจะได้ใช้ในวัยเรียนแล้วก็วัยทำงานนะคะก็คือมือใหม่หัดใช้ Canva นั่นเองค่ะพอพูดชื่อ Canva ขึ้นมาคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ใช้เขาสักครั้ง2 ครั้งเพราะว่าอย่างนัดเนี่ยก็คือทั้งวัยเรียนแล้วก็วัยทำงานตอนนี้ได้ใช้รัวๆเลยนะคะ Canva เนี่ยเขาจะเป็นเว็บไซต์ที่มีเทมเพลตสำเร็จรูปให้เราสามารถเข้าไปตกแต่งแล้วก็ใส่ข้อมูลเอามาใช้งานได้นะคะแล้วก็เขาจะมีหลายแบบมากก็คือมีทั้ง Presentation โปสเตอร์ทำโลโก้หรือว่าทำคอนเทนต์โพสต์ลงโซเชียลอะไรต่างๆก็คือเขามีเทมเพลตสำเร็จรูปให้เลยนะคะคนใช้งานอย่างเราก็คือแค่ไปปรับเปลี่ยนข้อมูลข้างในนิดหน่อยใส่รูปที่เราต้องใช้ต่างๆแล้วเราก็เอางานออกมาใช้แบบสำเร็จรูปได้เลยเพราะฉะนั้น Canva ก็เลยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกสบายมากแล้วก็เทมเพลตเขาสวยเพราะฉะนั้น Canva ก็เลยได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั้งในวัยเรียนแล้วก็วัยทำงานจนตอนนี้เนี่ยจากในเว็บไซต์เขาก็พัฒนาเป็นแอปบน iPad แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาทำมือใหม่ใน iPad กันเพราะว่าเราเชื่อว่าช่วงนี้หลายคนน่าจะทำสารพัดสิ่งใน iPad หมดเลยรวมถึงการทำ Presentation ต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าเขามีเครื่องมือแล้วก็ลูกเล่นอะไรน่ารักน่าใช้บ้างรับรองว่าทุกคนจะใช้เป็นแล้วก็ทำสไลด์สวยๆกลับไปได้แน่นอนใน Canva เนี่ยมันจะแบ่งออกได้เป็น2แบบก็คือเป็นแบบที่เป็นเทมเพลตสำเร็จรูปพร้อมใช้งานกับอีกแบบนึงคือการทำมือสดก็คือคัสตอมเองทุกอย่างเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูในแบบเทมเพลตสำเร็จรูปก่อนนะคะในแอป Canva นะคะจะมีหลายแบบให้เราเลือกมากทุกคนสามารถเสิร์ชจากคีย์เวิร์ดได้เลยว่าตัวเองอยากได้แนวน่ารักกุ๊กกิ๊กหรือว่าแบบเป็นทางการขึ้นมานะคะอันนี้คือเลือกได้ตามงานที่เราจะเอาไปทำเลยแล้วเวลาที่เราเลือกเนี่ยค่ะมันจะมีแอปพลายทุกหน้าก็คือเราสามารถเลือกสไลด์ทุกหน้าที่เขาจัดเตรียมไว้ให้มาใช้ในการทำงานได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะจัดเรียงหน้าหรือว่าลบหน้าไหนเนี่ยก็คือสามารถทำได้จากแผงตรงนี้ใหญ่ๆเลยเนาะมันจะได้แบบเห็นภาพมากขึ้นนะคะหรือว่าถ้าเกิดอยากเรียงลำดับหน้าใหม่ตรงนี้ก็ทำได้ก็คือกดค้างไว้แล้วก็ลากเข้าไปได้เลยค่ะแล้วเวลาที่เรากดไปที่พื้นหลังหรือว่ากล่องข้อความอะไรก็ตามนะคะมันจะมีแผงสีขึ้นมาด้านบนซึ่งเราสามารถเลือกสีเปลี่ยนพื้นหลังตรงนี้ได้เลยค่ะแต่ว่าสีมันจะมี2 โซนคือโซนข้างบนกับโซนข้างล่างโซนข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสีที่เขาเตรียมไว้ให้เราแล้วว่ามันเป็นสีที่เข้าเซตกันนะแต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างตามใจเรานะคะว่าเราอยากจะใช้สีไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าส่วนกล่องข้อความตรงนี้นะคะเราสามารถเคลื่อนย้ายแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรที่เราต้องการใส่เข้าไปได้เลยค่ะซึ่งนัทชอบ Canva มากเพราะว่าถ้าเกิดเราพิมพ์ภาษาไทยลงไปในภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเขาจะเลือกฟอนต์ที่เข้ากันกับสไลด์เนี้ยมาให้โดยอัตโนมัติทำให้มันจะประหยัดเวลาเรามากคือเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งหาฟอนต์มาใช้เองนะคะแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าฟอนต์ที่เขาเลือกมามันไม่ถูกใจเราจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ที่เราแบบหามาเองก็ได้เหมือนกันเนาะเขาก็จะมีฟอนต์ให้เราเลือกหลากหลายแบบเลยนะคะแล้วก็การตกแต่งตัวอักษรสามารถทำได้แบบปกติเลยไม่ว่าจะเว้นช่องห่างชิดซ้ายชิดขวาเพิ่มขนาดลดขนาดต่างๆนะคะก็คืออยู่ในเครื่องมือแถบด้านบนหมดเลยเปลี่ยนสีก็สามารถเปลี่ยนได้แบบตามใจชอบเหมือนกันเนาะอีกหนึ่งส่วนที่เทมเพลตมักมีมาให้เสมอก็คือรูปภาพนะคะทุกคนมันจะมีเป็นแบบรูปภาพแล้วก็มีเป็นแบบเวกเตอร์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนสีได้จากแผงด้านบนตรงนี้สมมติว่าทุกคนอยากลองเปลี่ยนสีฟ้านะคะก็ไปกดที่กล่องสีฟ้าให้ไปเป็นสีอื่นที่เราต้องการมันจะเปลี่ยนทั้งแผงเลยค่ะหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีม่วงก็ไปกดที่กล่องสีม่วงก่อนแล้วก็ค่อยเลือกสีที่ตัวเองต้องการมันก็จะทำให้เราได้เวกเตอร์แนวใหม่ออกมาอีกอันหนึ่งน่ารักดีเหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานหลักๆของเทมเพลตนะคะก็ให้เห็นภาพรวมมากขึ้นถึงการใช้งานถ้าแบบใครอยากแค่ใส่ข้อมูลลงไปเฉยๆเนาะแต่ก็แน่นอนว่าบางทีเนี่ยเทมเพลตของเขามันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจเราแบบ 100% ขนาดนั้นใช่ไหมคะเราต้องมีการเพิ่มรูปเพิ่มกราฟเพิ่มตัวอักษรอะไรต่างๆที่มันเป็นข้อมูลของเราเองโดยเฉพาะเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการที่เราจะคัสตอมเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อะไรต่างๆเนี่ยเขามีเครื่องมือให้ใช้ยังไงบ้างค่ะในการทำสไลด์นะคะคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยากได้เทมเพลตของเขา 100% ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราสามารถไปหาเทมเพลตอื่นๆมาบวกเพิ่มได้นะคะทุกคนโดยแผงข้างๆเนี่ยมันจะมีให้เรากดเลือก
อย่างถ้าเกิดทุกคนไปเจอสไลด์อื่นที่ตัวเองชอบมากกว่าเราก็มาเพิ่มในสไลด์นี้ของเราก็ได้เอาที่มันคิดว่าจะตรงกับงานเรามากที่สุดนะคะแล้วมันก็จะมีตัว text อันนี้ก็คือการเพิ่มตัวอักษรนั่นเองตัวอักษรเนี่ยเขาจะมีให้มาเป็นแพทเทิร์นแบบชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างแบบนี้เลยนะคะเพื่อประหยัดเวลาในการทำงานเพราะปกติเวลาที่เราพรีเซนต์หรือว่าทำสไลด์อะค่ะมันมักมีแบบเฮดเดอร์ใหญ่แล้วก็เฮดเดอร์เล็กอยู่เนาะเราก็แค่พิมพ์ตรงนี้เข้าไปเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในตัวอักษรเนี่ยเขามีเอฟเฟกต์ให้เราได้ใช้ด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวกรอบข้อความหรือว่าเพิ่มเงาอะไรต่างๆเราสามารถเลือกองศาที่ชอบหรือว่าสีเงาที่ชอบได้หมดเลยเพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นได้ว่าแอป Canva นี่ช่วยประหยัดเวลาเราได้ในทุกภาคส่วนเลยนะคะแล้วก็เวลาเราย้ายของเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเราย้ายเป็นก้อนเพราะว่าเรากรุ๊ปเขาไว้อยู่ถ้าเราไปอันกรุ๊ปเขาด้านบนปุ๊บเวลาเราจะย้ายอะค่ะมันก็จะย้ายไปทีละชิ้นแบบนี้เผื่อใครอยากจะจัดตำแหน่งของตัวอักษรใหม่นะคะเราก็ไปอันกรุ๊ปเขาก่อนเนาะแต่ว่าบางครั้งที่เราจะย้ายของแล้วมันยังอันกรุ๊ปอยู่ค่ะมันจะทำให้เราย้ายของยากก็คือต้องใช้เวลานานเพราะฉะนั้นเราก็ไปเลือกเขาดีเดียวหลายๆอันแบบนี้1 2 3นะคะแล้วก็ไปกดด้านบนแล้วค่อยกรุ๊ปเขาอีกทีหนึ่งเพื่อให้เขาเป็นก้อนเราจะได้ย้ายเขาทีเดียวแบบนี้ง่ายๆนั่นเองต่อไปค่ะ Element เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีความน่ารักสูงมากนะคะต้องบอกก่อนว่าเขาสามารถเพิ่มแบบเชฟรูปทรงอะไรต่างๆได้แบบเบสิกพื้นฐานเลยวงกลมสี่เหลี่ยมเส้นอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับแอปทำ Presentation ทั่วๆไปอย่างเช่น PowerPoint หรือว่า Keynote นะคะเราสามารถปรับแต่งได้ตามความชอบของเราเลยก็จะเป็นพื้นฐานในการเพิ่มรูปทรงต่างๆแต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่น่ารักมากนะคะก็คือ Element ที่เป็นตุ๊กตาซึ่งเราสามารถเสิร์ชคีย์เวิร์ดที่เราต้องการได้นะคะอย่างเช่นนั้นอยากเสิร์ชว่าหาโซเชียลมีเดียมันก็จะขึ้นมาเป็นแผงเลยค่ะหรือว่าเสิร์ชว่า people ที่มันเป็นรูปคนแบบเนี้ยก็จะมีเวกเตอร์รูปคนน่ารักขึ้นมาให้เราเลือกนะคะคำถามที่หลายๆคนถามกันว่าหาเวกเตอร์รูปคนจากไหนก็คือจากแอป Canva อันนี้เลยค่ะมันจะมีทั้งเป็นรูปภาพนิ่งแล้วก็เป็นแบบขยับได้ด้วยนะคะมีหลายแบบให้เลือกเลยแล้วก็ที่อยากแนะนำอีกอันนึงให้ทุกคนลองเสิร์ชหาดูนะคะก็คือลองเสิร์ช 3D ดูค่ะ 3D มันจะขึ้นมาเป็น Element น่ารักแบบนี้คือมันจะมีแสงและเงาเข้ามาแล้วมันก็จะดูเป็น3มิตินูนๆนะคะแล้วเวลาเราเอาไปทำสไลด์อ่ะมันจะออกมาน่ารักมากนัทชอบเอาไปใช้มากเวลาทำสไลด์ที่เป็นแนวแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กทำโพสทำอะไรต่างๆนะคะคือมันแบบกรุบกริบมากจริงๆแต่แนะนำว่าถ้าเกิดใครชอบสติกเกอร์แนวไหนนะคะแล้วเราอยากได้สติกเกอร์แนวเนี้ยในการทำสไลด์หน้าต่อๆไปเนี่ยให้กดที่จุดไข่ปลาด้านบนนะคะตรงนี้แล้วก็มองหาคำว่า View Collection เขาจะขึ้นมาเป็น Collection ของเซตเวกเตอร์นั้นขึ้นมาให้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปทำสไลด์ต่อๆไปเนี่ยหน้าที่2หน้าที่3หน้าที่4เราจะได้มีสไลด์ชิ้นเนี้ยเป็นโทนเดียวกันเป็นธีมเดียวกันหมดเลยอันนี้เพิ่มให้ว่าเป็นการ Copy ของนะคะเราก็สามารถ Copy แล้วก็ไปวางของในหน้าที่เราต้องการได้ปกติเลยหรือว่าใครจะเพิ่มจาก Element ด้านข้างโดยตรงเลยก็ได้เนาะต่อไปค่ะที่ได้ใช้บ่อยๆอีกอันนึงคือการอัปโหลดก็คือการเพิ่มรูปภาพนั่นเองแต่ว่าเวลานัดจะเอารูปภาพมาแปะค่ะวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือเราสามารถ drag and drop รูปภาพเข้ามาใส่แบบนี้ได้เลยเขาก็จะอัพไว้ให้ด้านขวาของเรานะคะแบบนี้ในเมื่อเรามีรูปภาพมาใช้แล้วนะคะเรามาดูวิธีการครอปรูปกันสักหน่อยการครอปรูปแค่ดับเบิลแท็บเข้าไปค่ะแล้วเขาก็จะให้เราครอปรูปเลยเห็นไหมคะง่ายมากๆแล้วก็รูปภาพตรงนี้นะคะเราสามารถจัดแต่งได้ด้วยก็คือเราจะฟลิปซ้ายฟลิปขวาให้มันแบบเป็นมุมไหนก็ได้ที่เราต้องการแล้วเขาก็จะมีให้เรา edit image นะคะคือเราสามารถจัดแต่งรูปภาพได้ด้วยแล้วมันก็จะมีฟังก์ชันเอาพื้นหลังออกด้วยค่ะตรงนี้เขาจะประมวลผลให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะแล้วเราก็จะได้รูป PNG ที่แบบชัดใสออกมาแบบนี้เลยขอเสริมเรื่องรูปภาพอีกนิดนึงเพราะมันจะมีความน่ารักแฝงอยู่นะคะทุกคนก็คือใน Edit Image เนี่ยมันจะมีให้เราแต่งรูปด้วยใช่ไหมแล้วก็มีการเพิ่มเงาอะไรต่างๆที่มันแบบดูสมจริงเป็น Post-it น่ารักนะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันคือ Smart Mockup ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเป็นพวกจอโทรศัพท์สีฟ้าอะไรต่างๆลองเลือกมาสักอันหนึ่งค่ะแล้วรอประมวลผลแป๊บหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรูปภาพของทุกคนนะคะจะไปอยู่ในจอซึ่งมันสมจริงสมจังแบบนี้เลยแล้วมันน่ารักมากมันสามารถเอาไปใช้กับสไลด์ได้จริงนะคะถ้าเกิดแบบใครกำลังพรีเซนต์เรื่องโซเชียลมีเดียหรือว่าเกี่ยวกับแกดเจ็ตอะไรต่างๆก็คือแบบมันเนียนเลยอะอย่างนั้นเอาthumbnailเนลช่อง YouTube มาลองใส่ดูนะคะก็คือแบบทำเป็นเหมือนคนกำลังดูคลิปช่องนัดอยู่แบบเนี้ยก็ทำได้ซึ่งมันเนียนแล้วก็เป็นกิมมิคที่น่ารักมาก
แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะทุกคน Canva เนี่ยเขาจะมีความน่ารักเล็กๆนิดนึงก็คือในเมื่อเขาสามารถทำสไลด์ Presentation ได้ใช่ไหมคะเขาก็จะมีแอนิเมชันน่ารักให้เราใส่ได้ด้วยถ้าทุกคนกดไปที่สไลด์นะคะแล้วด้านบนเนี่ยมันจะมีคำว่า Animate อยู่ลองกดไปสักอันหนึ่งก็ได้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแอนิเมชันเนี่ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้นมาทีละตัวแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นทุกตัวเลยนะคะในสไลด์นี้ซึ่งมันจะประหยัดเวลาเรามากๆเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องมานั่งใส่แอนิเมชันทีละตัวให้มันค่อยๆเด้งขึ้นมาแต่ว่าอันเนี้ยเรากดแค่ครั้งเดียวทุกอย่างก็จะถูกใส่แอนิเมชันแล้วก็เรียงลำดับการขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะทุกคนคือแบบสบายมือเรามากๆหรือว่าใครรู้สึกว่าอยากจะให้ตัวอักษรเนี่ยมันเด้งแตกต่างจากตัวอื่นเราก็มากดตรง Text Animation ก็ได้มันก็จะเป็นการทำให้ Text ตัวนั้นมีการเคลื่อนไหวที่แตกต่างจากตรงอื่นนะคะก็สามารถทำได้เหมือนกันเคลื่อนไหวแบบนี้เราก็เลือกที่แบบเราชอบได้เลยหรือว่าจะปรับแต่งเวลาด้านบนตรงนี้ก็ได้ให้เขาเป็นแอนิเมชันที่มาช้าลงแล้วก็สไลด์นะคะมี transition ให้เลือกด้วย transition ก็คือการเปลี่ยนสไลด์ว่าอยากให้เขาเปลี่ยนไปยังไงแต่ว่าอันนี้ก็จะมีน้อยนิดนึงนะคะไม่เท่า animation อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกต่อนะคะคือใน element เนี่ยถ้าทุกคนเลื่อนลงมามันจะมีคำว่า audio อยู่คือการใส่เพลงค่ะ Canva สามารถใส่เพลงได้ด้วยอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากใส่เพลงหน้าแรกเพื่อเปิดคลอให้กับคุณผู้ชมรอเวลาให้เข้ามาฟังการพรีเซนต์ของเราแบบนี้ก็สามารถใส่ได้นะคะแล้วเราก็ชวนคุยอะไรต่างๆมีเสียงเพลงคอเบาๆข้างหลังก็ได้แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบอันนี้ก็ลบได้นะคะแล้วแต่ว่าก็แบบเผื่อได้ใช้ประโยชน์เนาะมาในเรื่องสุดท้ายนะคะคือเรื่องการ Export นั่นเองนัดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ทำให้หลายๆคนว้าวได้เหมือนกันอยู่ตรงนี้เลยค่ะสามารถ Export ได้หลายแบบคือได้ทั้งเป็น PDF เป็นรูปภาพ JPEG PNG หรือว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอ MP4 ก็ได้นะคะแต่ว่าที่นัดชอบทำนัดชอบเซฟออกไปเป็นไฟล์ PowerPoint ค่ะทุกคนคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ชินในการทำใน Canva นะคะเราอาจจะชินในการทำสไลด์ในโปรแกรมอื่นมากกว่าอย่างเช่นชินในการทำใน PowerPoint หรือว่าทำใน Keynote มากกว่าเพราะฉะนั้นเราสามารถเซฟเทมเพลตทั้งหมดเนี่ยเป็นไฟล์ PowerPoint ได้นะคะแล้วเราก็เอาไปปรับแต่งในแอปข้างนอกอีกทีหนึ่งซึ่งทุกอย่างเขาก็จะมาแบบมาหมดเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากมาเปิดทำใน PowerPoint เพื่อใช้แอนิเมชันในนั้นก็สามารถทำได้หรือว่าเอามาแต่งใน Keynote ก็ทำได้ค่ะเนี่ยนั่นก็ใช้วิธีการเซฟเป็น PowerPoint ออกมาบ่อยเหมือนกันเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะก็จะเป็นมือใหม่หัดใช้ Canva ไม่ได้ใช้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะแล้วก็เครื่องมือต่างๆข้างในเนี่ยเอื้ออำนวยให้เราแบบสามารถทำสไลด์สวยๆออกมาได้ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นใครๆก็สามารถตกแต่งสไลด์ในแบบที่ตัวเองถูกใจได้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนหรือว่าถ้าเกิดใครอยากให้ทำมือใหม่อะไรอีกสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ